ถ้าเพื่อนๆอยากจะใส่ขอบแบบนี้หรือแบบนี้ใน CapCut วันนี้ผมพาทำแบบง่ายๆเลยครับ สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับผมอีกแล้วครับกับนายต่อยักษ์ในช่อง About Boy สนมครับกลับมาพบกับเทคนิคการตัดต่อง่ายๆด้วย CapCut อีกแล้วครับสำหรับเทคนิควันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปใส่ขอบให้กับบุคคลที่อยู่ในคลิปนะครับทั้งใน CapCut PC และก็ CapCut มือถือครับส่วนวิธีการทำอย่างไรแล้วก็ปรับแต่งแบบไหนได้บ้างไปติดตามในคลิปได้เลยครับครับก่อนเพื่อนๆจะไปชมคลิปนะครับฝากเพื่อนๆกดติดตามนะครับแล้วก็กดกระดิ่งไปแจ้งเตือนทั้งหมดด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง About Boy สนมนะครับขอบคุณมากครับในช่วงแรกเดี๋ยวผมพาทำกับ CapCut มือถือก่อนนะครับวิธีทำง่ายๆนะครับเพื่อนๆก็แตะที่คลิปที่เราต้องการจากนั้นก็เลื่อนขวานะครับไปหาคำว่าคัดลอกกดคัดลอกนะครับจากนั้นก็ให้เพื่อนๆซ้อนลงมาเลือกคำว่าภาพซ้อนจากนั้นกดค้างที่คลิปนะครับดึงไปใส่ตำแหน่งที่จุดเริ่มต้นพร้อมกันนะครับก็ให้มันซ้อนทับนะครับแบบนี้เลยจึ๊บทำลักษณะคล้ายๆกันกับการตัดพื้นหลังก็คือให้เพื่อนๆไปแตะที่คลิปที่เราซ้อนมาจากนั้นก็ให้ไปที่คำสั่งนี้เลยครับลบ BG ออกเลือกเป็นลบโดยอัตโนมัตินะครับตอนนี้ก็ทำการลบอยู่เมื่อลบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับหรือว่ากำลังลบอยู่เนี่ยเพื่อนๆก็สังเกตตรงนี้นะครับเสร็จแล้วเราไปที่คำว่า stroke นะครับจะมีสโตรกหลากหลายรูปแบบให้เพื่อนๆได้เลือกใช้นะครับแต่ถ้าเพื่อนๆที่ไม่ได้สมัครบนมูโปรก็3ตัวแรกนี้ก็มองข้ามไปได้เลยครับเรามาเลือกตัวที่4นะครับสังเกตว่าเส้นขอบนี้จะมีเป็นการตัดตรงๆซึ่งเราสามารถปรับขนาดได้นะครับรวมถึงความทึบแสงตรงนี้ก็ได้ถ้านี้ไม่ชอบนะครับเราก็เลื่อนไปอันแบบทึบซึ่งผมก็ชอบใช้แบบนี้มากๆเลยนะครับถ้าเพื่อนๆต้องการจะเปลี่ยนสีสามารถเปลี่ยนสีที่มีรูปแบบด้านล่างนี้นะครับที่แนะนำมาให้อยู่แล้วก็เยอะพอสมควรเลยนะครับหลักๆแล้วผมชอบใช้เป็นสีขาวนะครับในส่วนของขนาดก็สามารถปรับได้นะครับอยากจะเอาเส้นเล็กเส้นใหญ่ตรงนี้ตามที่เพื่อนๆต้องการได้เลยครับและอีกอย่างหนึ่งนะครับก็จะมีแบบ offset นะครับก็จะเป็นเหมือนเงาซึ่งในส่วนนี้เราสามารถปรับได้นะครับว่าอยากจะให้ไปตกกระทบอยู่ตรงไหนนะครับสามารถปรับตรงนี้ได้เลยนะครับหรืออันสุดท้ายนะครับเป็นแบบกรอบเส้นประก็จะมีระยะทางคำว่าระยะทางก็จะห่างจากตัวขนาดก็เป็นเส้นเล็กๆอะไรประมาณนี้นะครับตรงนี้เพื่อนๆก็ลองปรับดูนะครับแต่ส่วนตัวผมชอบใช้เป็นแบบขอบสีทึบนะครับก็จะสามารถใช้ได้ลักษณะแบบนี้เมื่อต้องการเพื่อนๆก็กดตรงนี้ครับลงมาเสร็จแล้วก็กดที่เครื่องหมายถูกต้องเท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วนั่นเองครับหรือถ้าเพื่อนๆต้องการอยากจะใช้ส่วนใดส่วนหนึ่งนะครับหรือว่าเราอาจจะไม่อยากให้มันมีเส้นขอบตลอดเวลานะครับแล้วก็สมมุติผมอยากจะให้เส้นขอบสักประมาณนี้ผมก็แตะที่คลิปภาพซ้อนนะครับอีกครั้งหนึ่งเสร็จแล้วกดคำว่าแบ่งฉากอยากให้แสดงแค่ส่วนนี้ถึงตรงนี้ผมก็แบ่งฉากนะครับอันนี้ผมก็ลบทิ้งไปได้เลยแบบนี้นะครับกดลบทิ้งด้านหน้าก็ลบทิ้งไปได้เลยครับเหมือนกับว่าเราต้องการให้มีเส้นขอบแค่บางช่วงบางตอนอันนี้ก็ได้เช่นเดียวกันครับเท่านี้ก็เรียบร้อยใน CapCut มือถือครับเดี๋ยวเราไปต่อใน CapCut PC กันครับสำหรับ CapCut PC นะครับวิธีทำคล้ายๆกันกับมือถือเลยนะครับเราก็เอาคลิปที่เรามาใส่ในไทม์ไลน์นะครับลงมาทับกันอีกครั้งหนึ่งแบบนี้หรือถ้าเพื่อนๆไม่สามารถที่จะเอามาทับได้เราก็จะสามารถใช้วิธีการคลิกขวาที่คลิปแล้วเลือกคำว่าคัดลอกและเอาไปวางที่ตำแหน่งแรกนะครับโดยให้เอาแถบสีขาวนี้ครับไปวางตำแหน่งแรกก่อนแล้วก็คลิกที่พื้นที่ว่างๆเลือกคำว่าวางครับคลิปก็จะตรงกันพอดีจากนั้นให้เพื่อนๆไปที่หมวดหมู่วิดีโอและ Cut Out เลือกคำว่า Cut Out อัตโนมัติสังเกตว่าด้านล่างก็จะมีสโตรกนะครับที่เป็นเส้นขอบมาให้เพื่อนๆก็สามารถเลือกใช้ได้เลยนะครับสำหรับเส้นทึบเป็นแบบนี้นะครับถ้าเราอยากจะปรับสีหรือปรับส่วนต่างๆเพื่อนๆเลื่อนลงด้านล่างนิดนึงนะครับจะมีคำว่าสีสามารถเลือกสีได้ค่อนข้างอิสระเลยนะครับเราก็สามารถเลือกตรงที่มีแนะนำมาตรงนี้ก็ได้เช่นเดียวกันครับก็มีหลากหลายให้เลือกเลยเนาะผมชอบสีขาวผมก็ดันไปในส่วนสีขาวแบบนี้นะครับ
ในส่วนของขนาดก็สามารถปรับได้เช่นเดียวกันกับมือถือรวมถึงความทึบแสงก็สามารถปรับได้เช่นเดียวกันนะครับใน CapCut PC ถ้าเพื่อนๆไม่ได้สมัครโปรนะครับ3ตัวบนนี้ก็อย่าไปใช้งานเขานะครับมันจะไม่สามารถส่งออกได้ก็มีลักษณะเส้นขอบเหมือนกันนะครับก็จะมีแบบตัดตรงแบบสีทึบแบบ offset นะครับแล้วก็แบบเส้นประหรือว่ากรอบประนั่นเองครับก็แล้วแต่ว่าจะชอบใช้งานส่วนไหนก็เลือกใช้งานได้เลยครับเช่นเดียวกันครับเราอยากจะให้แสดงบางส่วนหรือบางช่วงบางตอนของคลิปเราก็ใช้คล้ายๆกันกับมือถือเลยนะครับสมมุติผมอยากจะให้แสดงจุดนี้ผมก็ไปแตะที่คลิปซ้อนผมก็เลือกตรงนี้เลยนะครับมันก็จะลบด้านหน้าออกก็ไม่ต้องไปลบทีหลังนะครับเลื่อนไปนิดนึงเราก็ใช้คำว่าลบทางด้านขวาเท่านี้ก็เรียบร้อยเลยนะครับคลิปจากที่ไม่มีเส้นขอบก็มีเส้นขอบบางช่วงบางตอนที่เพื่อนๆต้องการจะทำไฮไลท์หรือว่าทำให้มันมีความน่าสนใจยิ่งขึ้นหรือในส่วนนี้เพื่อนๆอาจจะเอาไปใส่ข้อความแนะนำตัวละครหรือว่าบุคคลในคลิปนั้นก็ได้เช่นเดียวกันครับเป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆสำหรับการใส่เส้นขอบในบุคคลที่อยู่ในคลิปหรือว่าในตัวคนที่อยู่ในคลิปแบบนี้ครับเพื่อนๆก็เอาไปประยุกต์ใช้กับคลิปของเพื่อนๆได้เลยครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์หรือว่าคอมเมนต์มาร่วมพูดคุยกับผมได้เสมอครับและที่สำคัญเลยนะครับถ้าเพื่อนๆไม่อยากพลาดเกี่ยวกับการตัดต่อง่ายๆแบบนี้อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้ช่อง About Boy สนมด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่ได้พลาดทุกการแจ้งเตือนของ YouTube นั่นเองนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับบ๊ายบายมีคลิปแนะนำให้เพื่อนๆกดดูได้นะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับขอบคุณมากครับ